รื่องบินรุ่นนี้นะครับเขาจะให้นะครับเป็นตัวเครื่องบินแบบนี้มานะครับ4ใบพัดแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวรีโมทตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่1ก้อนแบบนี้นะครับตัวแบตเตอรี่1ก้อนเนี่ยสามารถเล่นได้ 5-10 นาทีนะครับแล้วก็เป็นหัวชาร์จอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับเวลาเราชาร์จเนี่ยเราก็หาอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์นะครับมาชาร์จครับเสียบต่อชาร์จแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับตัวเครื่องบินบังคับตัวนี้นะครับบินตกนะครับไม่พังนะครับทนมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากให้ลูกเล่นนะครับหรือว่าตัวเราเนี่ยซื้อไปเล่นเองนะครับสามารถกดสั่งซื้อที่รูปตะกร้าสีเหลืองด้านหน้าคลิปได้เลยครับ